ทันทีที่บุ้งทะลุวังสิ้นลมพรรคก้าวไกลจุดพลุนิรโทษกรรมเหมาเข่งล้างผิดคดี112ทันทีจุดชนวนปมขัดแย้งทางความคิดในสังคมให้ปะทุขึ้นแต่ถ้าถามจุดยืนของพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่อย่างอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตอบชัดว่าไม่แตะกฎหมายนิรโทษกรรมและคดีมาตรา112เช่นพรรค DNA บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหอกพรรคธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพูดเช่นกันว่าการให้ร้ายดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ทำผิดมาตรา112ซ้ำซากหากมีการเหมารวมยกเข่งนิรโทษกรรมให้คนเหล่านี้ถือเป็นการเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากเกินไปเพราะกฎหมายนี้มีไว้ปกป้องประมุขของประเทศไม่ให้ถูกละเมิดฟันศอกกลับปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าเข้าอย่างจังที่ออกมาขย่มให้รัฐบาลตรากฎหมายนิรโทษกรรมโดยรวมคดีผู้กระทำความผิดมาตรา112เข้าไปด้วยหลังเกิดเหตุสลดบุ้งทะลุวังเสียชีวิตในเรือนจำโดยอ้างว่าคดีนี้มีแรงจูงใจทางการเมืองเป็นที่รู้กันอยู่ว่าพรรคก้าวไกลออกตัวสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุวังแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพียงใดก็ตามแต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังเคยไปเป็นนายประกันให้กับตะวันทะลุวังผู้ต้องหาในคดี112อีกทั้งยังไปอภิปรายหล่อๆเท่ๆในสภาว่าทุกครั้งที่ผมไปหาคุณตะวันและคุณแบมผมเห็นลูกสาวของผมอยู่ในนั้นประเด็นใครอยู่เบื้องหลังการจากไปของบุ้งกระตุกผักกาดหอมคอลัมนิสต์ชื่อดังสถานวงการการเมืองหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ถึงกับออกโรงมาเขียนบทความเบิกเนตรชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนื้อหาดุเดือดมากเรื่องบุ้งทะลุวังชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นคนน่าเบื่อให้สัมภาษณ์ทีไรจับทางได้หมดแล้วตีมืนไปเสียทุกเรื่องแต่ก็ไม่แปลกเพราะนี่คือผลิตผลจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเพราะชัยธวัฒน์ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะพวกกวนทะลุฟ้าทะลุวังทะลุแก๊สชัยธวัฒน์คงจะเกิดบนโลกที่แบนราบจึงมีความคิดมิติเดียวแทบจะตลอดเวลามีเรื่องต้องพูดถึงหลายประเด็นสิทธิประกันตัวไม่ใช่เรื่องของทุกคนเพราะคนไม่มีคดีไม่ถูกจับคุมขังจะไปใช้สิทธิหาพระแสงอะไรสิทธิประกันตัวเป็นเรื่องของผู้ต้องหาจำเลยผู้ต้องขังทุกคนแต่ใช่ว่าทุกคนจะได้สิทธิประกันตัวการจะได้ประกันตัวหรือไม่ก็อยู่ที่พฤติกรรมของตัวผู้ต้องหาจำเลยผู้ต้องขังบางรายได้ประกันตัวแล้วถูกถอนประกันในภายหลังเพราะทำผิดเงื่อนไขประกันตัวที่ศาลแจ้งไว้กรณีนี้มีพบเห็นเนืองๆเช่นกันบุ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นฉะนั้นชัยธวัฒน์ต้องมองอะไรให้ไกลกว่าปลายจมูกตัวเองวันนี้ไม่ได้มีสถานะบรรณาธิการสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันแต่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเรื่องที่บอกจะไปอ้างเหตุผลว่าสุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเป็นเพราะแต่งตัวโป๊ไม่ได้มันก็ถูกแต่ถูกแค่ครึ่งเดียวลองผู้หญิง2คนคนนึงแต่งตัวมิดชิดนั่งนิ่งๆแต่อีกคนแต่งตัวโป๊ทำท่ายั่วยวนอยู่ในที่เปลี่ยวคนไหนจะสะดุดตาชัยธวัฒน์มากกว่ากันไม่ต้องตอบจะได้ไม่เขินและจะได้ไม่ต้องเถียงว่าใครบรรลุนิพพานดับสนิทแล้วแห่งกิเลสและกองทุกข์หรือยังส่วนเรื่องอยู่เบื้องหลังแก้ตัวไปก็เหม็นขี้ฟันที่เอาตำแหน่งสสไปประกันตัวกวน3นิ้วทะลุทั้งหลายถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังงั้นขอใช้คำว่าสนับสนุนก็แล้วกันพฤติการในอดีตบ่งบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์สอดคล้องกับท่าทีของพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นศูนย์กลางในวันที่ตะวันแบมได้ประกันตัวแล้วเคลื่อนไหวอดข้าวประท้วงหน้าศาลฎีกาแทบจะทันทีนั้นอยู่ในสายตาของธนาธรทุกวินาที27 กุมภาพันธ์ 2566ธนาธรไปให้กำลังใจทั้งคู่ถึงที่อาจจะแย้งว่าแค่ไปให้กำลังใจไม่ได้อยู่เบื้องหลังช้าก่อนอย่าด่วนสรุปก่อนนั้นธนาธรประกาศผ่านสื่อโซเชียลแชร์กันโทรศัพท์แทบไหม้เรื่องของตะวันและแบมคือเรื่องของทุกคนการเรียกร้องสิทธิให้ผู้ต้องหา112คือการยืนยันสิทธิของคนไทยทุกคนข้อเรียกร้องที่ทั้งสองคนใช้ร่างกายและชีวิตเป็นเดิมพันคือตะวันแบมประกาศผ่านห้องขังการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วฝากบอกข้างนอกว่าลุยคงไม่ต้องพูดในเนื้อหาเพราะพฤติการคือยุยงสนับสนุนช่วงนี้ป๋าธรถอนขนหน้าแข้งพาบรรดาผู้นำทางจิตวิญญาณไปปารีสดูบ้านปรีดีที่ซื้อไว้63ล้านบาทเห็นหนีบธนาพลอิ๋วสกุลบก.สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันไปด้วยเครือข่ายที่เห็นหน้าเห็นตาอยู่ซึ่งต้องพิสูจน์ได้ว่าปรีดีพนมยงค์จะถูกปลุกมาเป็นศาลตั้งต้นรอบใหม่คงได้ถอดรหัสผู้อยู่เบื้องหลังกันอีกครั้งถามกันให้ควักว่าใครผู้อยู่เบื้องหลังของการจากไปของบุ้งทะลุวังใครกันที่ปลูกฝังให้บุ้งรวมถึงเพื่อนๆให้มีแนวคิดที่สุดโต่งจนเอาชีวิตไปเสี่ยงเข้าไปแลกเพื่อสนองอุดมการณ์ใครกันแน่คงต้องไปถามบรรดาผู้ใหญ่ที่ชอบให้ท้ายอาทิ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรณิกาวานิชปิยบุตรแสงกนกกุลพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือชัยธวัฒน์ตุลาธนคงให้คำตอบได้กระมังมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ